เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตทุกวันนี้ช่างหาความสุขได้ยากจังยิ่งโตขึ้นยิ่งดูเหมือนชีวิตจะไม่มีความสุขเลยถ้าคุณมีอาการแบบนี้เราอยากให้คุณลองฟังคลิปนี้ให้จบเผื่อว่าคุณจะได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้วชีวิตที่ดูไม่สนุกหรือไร้ความสุขในทุกวันนี้เพราะคุณมีนิสัยบางอย่างใน8นิสัยเหล่านี้อยู่กับตัวอยู่หรือเปล่าถ้าพร้อมจะฟังกันแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะวันนี้เราได้นำบทความที่คุณแลชรันบราวน์ได้เขียนไว้ในเว็บไซต์ Global English Editing เรื่อง If you want to be a happy and joyful person as you get older, say goodbye to these 8 habits คุณแลชรันบราวน์เป็นผู้ก่อตั้ง Hack Spirit และเป็นคนที่สนใจในเรื่องการทำสมาธิและพุทธศาสนาดังนั้นเนื้อหาในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอยู่บ้างนะคะคุณบราวน์ได้ค้นพบว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างคนที่เติบโตอย่างมีความสุขหรือว่าง่ายๆก็คืออายุเพิ่มขึ้นและยังมีความสุขในชีวิตกับคนที่มีอายุทั่วๆไปซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างคนสองกลุ่มนี้ก็คือนิสัยและถ้าพวกคุณสามารถเลิกนิสัยเหล่านี้ได้ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนว่าการเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปลี่ยนได้ในวัน2 วันมันต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอของคุณเรามาดูกันว่าทั้ง8นิสัยนั้นมีอะไรบ้างค่ะ 1. การยึดติดอยู่กับอดีตหนึ่งในนิสัยที่ขโมยความสุขไปจากคุณก็คือการยึดติดกับอดีตแน่นอนว่าทุกคนมักจะหวนคิดถึงอดีตที่มีความสุขเป็นครั้งคราวซึ่งสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติมันแตกต่างจากการหมกมุ่นอยู่กับอดีตที่คุณพยายามคิดวนคิดซ้ำไปซ้ำมาและพยายามอยากให้สิ่งเหล่านั้นกลับมาสุดท้ายก็ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตในปัจจุบันไม่มีความสุขกับชีวิตในตอนนี้แต่ในความเป็นจริงความสุขของคุณสามารถสร้างขึ้นได้จากปัจจุบันไม่ใช่อดีตเพราะอดีตคือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วและคุณกลับไปแก้ไขหรือย้อนเวลากลับไปไม่ได้สิ่งที่คุณทำได้ก็คือยอมรับกับมันและพยายามสร้างชีวิตตอนนี้เดี๋ยวนี้ให้มีความสุขในรูปแบบใหม่ๆการเติบโตขึ้นหรืออายุที่มากขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสูญเสียความสุขแค่คุณต้องปล่อยอดีตและอยู่กับปัจจุบันและทำมันให้มีความสุขที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ 2. ละเลยการดูแลตัวเองข้อนี้ต้องยอมรับว่าเราก็เป็นค่ะโดยเฉพาะคนที่เริ่มมีอายุมีหน้าที่การงานที่มากมายรวมทั้งอาจจะต้องดูแลครอบครัวหรือคนรอบข้างด้วยทำให้ลืมใส่ใจตัวเองคุณอย่าลืมว่าคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณก็คือตัวคุณเองนะคะซึ่งการดูแลตัวเองอาจไม่ใช่แค่การนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายหรือกินอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการพักผ่อนจิตใจด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามท่านติชนทันเคยพูดไว้ว่าการทำสมาธิคือการกลับบ้านไปหาตัวเองจากนั้นคุณจะรู้วิธีการดูแลสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณและคุณจะรู้วิธีการดูแลสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวมันเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยซ้ำเพราะคุณต้องทำให้ชีวิตของคุณเติมเต็มหรือมีความสุขเสียก่อนที่คุณจะหยิบยื่นความสุขให้กับคนรอบข้างได้ถ้าใครเคยชินกับการให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนตัวเองถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ 3. การยึดติดกับทรัพย์สินหรือเป็นพวกวัตถุนิยมในโลกทุนนิยมเรามักจะถูกสอนมาว่าการมีรายได้สูงๆการมีบ้านหลังใหญ่ๆการมีรถยนต์ราคาแพงการมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีหรือแม้กระทั่งการวิ่งตามเทรนด์แฟชั่นจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและสะดวกสบายมากขึ้นแต่ในความเป็นจริงก็คือชีวิตที่มีความสุขไม่ได้มาจากวัตถุเลยการที่ตัวคุณไปยึดติดกับสิ่งของหรือวัตถุยิ่งจะทำให้คุณเป็นทุกข์มากขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่คงอยู่ตลอดไปทำให้คุณต้องวิ่งหาสิ่งใหม่ๆเพื่อมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองกลับกันก็คือสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญก็คือเรื่องของประสบการณ์และความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มคุณค่าและความสุขให้กับชีวิตของคุณมากกว่าความสุขที่ได้จากวัตถุ 4. ไม่สนใจเรื่องการทำสมาธิหรือการฝึกสติ
ในโลกที่มีความเร่งรีบเหมือนในปัจจุบันเรามักจะวิ่งจากกิจกรรมหนึ่งไปกิจกรรมหนึ่งโดยแทบไม่มีเวลาที่จะอยู่นิ่งๆบ้างสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่ค่อยใส่ใจหรือให้ความสำคัญกับการฝึกสติหรือการทำสมาธิและจะทำให้ชีวิตของเราเร่งรีบและเคร่งเครียดมากขึ้นไปเรื่อยๆการฝึกสติหรือสมาธินอกจากจะทำให้คุณทำงานออกมาได้มี productivity แล้วมันยังช่วยให้จิตใจหรือความคิดของคุณได้ตกตะกอนมากขึ้นปล่อยวางความเครียดที่เจอในแต่ละวันได้ดียิ่งขึ้นและช่วยเรื่องการนอนหลับของคุณอีกด้วยลองหาเวลาไม่กี่นาทีในแต่ละวันเพื่ออยู่กับลมหายใจของตัวเองอยู่กับช่วงเวลาตอนนี้เดี๋ยวนี้คุณอาจจะใช้ช่วงเวลากาแฟยามเช้าหรือเดินเล่นในสวนเพื่อดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะทำแค่นี้ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะจำไว้ว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแต่มันคือการเดินทางที่เราควรจะมีความสุขหรือเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวระหว่างทางด้วยลองใช้ชีวิตให้ช้าลงและอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น 5. การปล่อยให้อีโก้อยู่เหนือตัวคุณแน่นอนว่าทุกคนมีอีโก้หรือการยึดมั่นถือมั่นในตัวเองเพราะสิ่งนี้คือสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของมนุษย์แต่ขณะเดียวกันถ้ามันมีมากเกินไปมันก็จะเป็นตัวขโมยความสุขออกไปจากชีวิตคุณด้วยเช่นกันเพราะตัวอีโก้มักจะชอบให้เราพิสูจน์ตัวเองว่าคุณแน่คุณเจ๋งกว่าใครๆบ่อยครั้งมักจะทำให้คุณชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นๆถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าคุณก็จะยิ่งคิดว่าคุณเก่งพยายามกดคนอื่นไม่ยอมฟังใครแต่ถ้ากลับกันมันก็จะทำให้คุณไม่ยอมรับความจริงปฏิเสธคำแนะนำที่มีประโยชน์ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วซึ่งสิ่งเหล่านี้นอกจากจะพรากความสุขไปจากคุณแล้วยังทำให้คนที่หวังดีกับคุณถอยห่างจากชีวิตคุณไปอีกด้วยสุดท้ายคุณก็จะไม่มีความสุขดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการบาลานซ์หรือหาจุดสมดุลที่ทำให้อีโก้ไม่อยู่เหนือหรือควบคุมตัวคุณมากจนเกินไปเมื่อคุณเริ่มปล่อยวางอีโก้ลงคุณจะเริ่มมองคนอื่นด้วยความเมตตาความเข้าใจและทำให้คุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้น 6. การไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันคือความจริงของโลกใบนี้ที่ว่าทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงแต่ก็มีหลายๆคนหรือเกือบจะทุกคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงชอบอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคยและกลัวสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จักจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์แต่ถ้ามีมากเกินไปมันจะทำให้คุณเครียดและใช้ชีวิตไม่มีความสุขเพราะคุณกำลังทำชีวิตของตัวเองให้สวนทางกับความจริงของโลกใบนี้พุทธศาสนาสอนเราว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงดังนั้นการเริ่มยอมรับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติจะทำให้คุณกล้าที่จะพาตัวเองไปเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่มันคือสิ่งที่ต้องยอมรับให้ได้และมองมันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโตหรือได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตคิดได้แบบนี้ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ 7. เก็บความโกรธหรือความแค้นไว้กับตัวการที่คุณเก็บความโกรธหรือความแค้นเอาไว้มันก็เหมือนการดื่มยาพิษและคาดหวังให้คนอื่นทุกข์ทรมานติชนัทธานเคยพูดไว้ว่าการยึดติดกับความโกรธก็เหมือนกับการจับถ่านร้อนโดยมีเจตนาจะโยนมันใส่คนอื่นแต่คนที่ถูกเผากลับเป็นตัวเราเองความโกรธและความแค้นทำให้ตัวคุณไม่มีความสุขการรู้จักให้อภัยไม่ใช่เป็นการปล่อยให้คนอื่นหลุดพ้นจากการรับผิดชอบแต่มันคือการปลดปล่อยตัวคุณออกจากความเครียดแค้นการให้อภัยทำให้ตัวคุณเองมีความสงบและสามารถมีความสุขในชีวิตได้ง่ายขึ้นค่อยๆลองฝึกการให้อภัยดูนะคะบางเรื่องอาจจะทำได้ยากแต่ถ้าคุณไม่เริ่มคุณก็จะไม่มีวันที่จะมีความสุขได้เลยค่ะ 8. การวิ่งตามหาความสุขมันอาจจะดูย้อนแย้งที่คุณต้องการชีวิตที่มีความสุขแต่คุณจะหาไม่เจอถ้าคุณมัวยังวิ่งหาความสุขที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเมื่อคุณวิ่งหาความสุขคุณมักจะคิดว่าฉันจะมีความสุขเมื่อฉันได้งานนั้นเมื่อฉันลดน้ำหนักได้เมื่อฉันได้พบคู่รักที่ดีความคิดแบบนี้ทำให้คุณมีความอยากได้ในสิ่งที่ยังไม่มีแล้วสภาพจิตใจที่เป็นแบบนี้คุณคิดว่าคุณจะมีความสุขไหมคะความสุขที่แท้จริงก็คือความสุขกับช่วงเวลาปัจจุบันไม่ใช่การไล่ตามสิ่งที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคตถ้าคุณมัวแต่ไล่ตามสิ่งที่คุณยังไม่มีคุณอาจจะพลาดโอกาสที่ได้ชื่นชมความสุขที่อยู่ตรงหน้าคุณอยู่ก็ได้ค่ะ
จำไว้ว่าความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่มันคือเรื่องราวระหว่างทางที่เดินอยู่ดังนั้นคุณควรพยายามหาความสุขในระหว่างการเดินทางไม่ใช่แค่ที่เป้าหมายสุดท้ายเรามาสรุปกันค่ะว่า8นิสัยที่ควรละทิ้งถ้าอยากมีชีวิตที่เติบโตและมีความสุข 1. การยึดติดอยู่กับอดีต 2. ละเลยการดูแลตัวเอง 3. การยึดติดอยู่กับทรัพย์สินหรือเป็นพวกวัตถุนิยม 4. ไม่สนใจเรื่องการทำสมาธิหรือการฝึกสติ 5. การปล่อยให้อีโก้อยู่เหนือตัวคุณ 6. การไม่ยอมเปลี่ยนแปลง 7. เก็บความโกรธหรือความแค้นไว้กับตัว และ 8. การวิ่งตามหาความสุข เป็นอย่างไรบ้างคะกับเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณคิดว่าเนื้อหาวันนี้ดีจังช่วยกดไลค์ให้เราหน่อย และถ้าอยากจะส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่คุณรักก็สามารถแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเขาได้เลยค่ะและก่อนจากกันขอฝากคำคมจากท่านติชนัทฮานที่พูดไว้ว่า Attachment to views is the greatest impediment to the spiritual path การยึดมั่นต่อมุมมองของตัวเองคืออุปสรรคใหญ่หลวงที่สุดต่อเส้นทางจิตวิญญาณหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ